เจ้าแห่งท้องทะเลได้ให้กำเนิดบุตรสาวที่งดงามที่สุด3 คนคำสาปของอาทีนาได้เปลี่ยนให้พวกนางกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องหวาดกลัวมีเพียงแม่เฒ่าเกรอีเท่านั้นที่รู้ที่ซ่อนของ3 พี่น้องกอกอนโลหิตของนางคือจุดเริ่มต้นของอสรพิษทุกตัวในทะเลทรายและใครก็ตามที่มองเข้าไปในตาของเมดูซ่าก็จะต้องกลายเป็นหินทันทีค่ะสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับห่างหายจากตำนานต่างประเทศไปนานมากเลยนะครับผมวันนี้ผมมีเรื่องราวตำนานชีวิตอันน่าเศร้าของอสูรกายที่มีชื่อว่าเมดูซ่าก่อนที่เมดูซ่าจะมีรูปร่างน่ากลัวแบบนี้เนี่ยเธอเคยเป็นหญิงสาวที่งดงามที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับเรื่องราวของเมดูซ่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเธอกลายมาเป็นปีศาจที่ทุกคนกลัวได้ยังไงเดี๋ยววันนี้มารับชมกันกับตำนานเมดูซ่าอสูรกายผู้น่าสงสารกันครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับและถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็มองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายได้เลยนะครับถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมนานแสนนานมาแล้วบนเกาะลึกลับกลางทะเลแห่งหนึ่งฟอร์ซิสเทพเจ้าแห่งท้องทะเลในยุคเริ่มต้นได้ให้กำเนิดบุตรสาว3 คนนามว่าสเทโนยูริอารีและน้องสาวคนสุดท้องเมดูซ่าพวกนางเป็นหญิงสาวที่มีความงดงามมากๆโดยเฉพาะเมดูซ่านั้นนะครับแตกต่างจากพี่ๆทั้ง2 คนเพราะเธอไม่ได้มีชีวิตเป็นอมตะเหมือนกับพี่สาวแต่เมดูซ่าเนี่ยมีเลือดเนื้อเหมือนกับมนุษย์ทั่วไปที่สามารถตายได้เมดูซ่าเนี่ยเป็นหญิงสาวที่งดงามที่สุดบนเกาะแห่งนั้นเลยนะครับผมของเธอเนี่ยมีสีทองเงางามเป็นประกายเมื่อโดนแสงแดดด้วยความงามของเมดูซ่าเนี่ยนะครับเธอจึงเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มทุกคนทั้งที่เป็นมนุษย์และเป็นเทพเจ้าแต่เมดูซ่านั้นไม่สนใจผู้ใดเลยนะครับนางและพี่สาวทั้ง2 คนมุ่งมั่นบำเพ็ญตนถือครองพรหมจรรย์เป็นนักบวชอยู่ในวิหารของอาเธนาเทพีแห่งปัญญาและสงครามชายหนุ่มมากมายบนเกาะเนี่ยต่างหันมาบูชาอาเธนามากขึ้นเพียงเพื่ออยากจะชนะใจของเมดูซ่าเท่านั้นสิ่งเหล่านี้เองล่ะครับเริ่มสร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าเทพีบนสวรรค์เพียงเพราะนางเนี่ยได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากพวกเทพเจ้าที่เป็นผู้ชายกระทั่งวันหนึ่งครับความงดงามของเมดูซ่าเลื่องลือไปถึงหูของโพไซดอนจอมเทพแห่งท้องทะเลโพไซดอนจึงจำแรงกายขึ้นมายังเกาะเพื่อตามหาเมดูซ่าและได้พบกับเมดูซ่าภายในวิหารของอาเธนาและทันทีที่โพไซดอนได้เห็นนางเขาก็ต้องการที่จะได้เมดูซ่ามาเป็นเมียจึงพยายามเข้าไปพูดคุยอยู่นานแต่ไม่ว่าจะทำยังไงเมดูซ่าก็ไม่ยอมจนสุดท้ายเนี่ยโพไซดอนก็ใช้กำลังขืนใจนางจนสำเร็จแล้วก็จากไปเหลือเพียงแต่เมดูซ่าที่นั่งร้องห่มร้องไห้อยู่ภายในวิหารของอาเธนาในขณะที่เมดูซ่ากำลังเศร้าเสียใจอยู่นั้นเทพีอาเธนาก็ปรากฏกายขึ้นต่อหน้านางพร้อมกับความโกรธเกรี้ยวเนื่องจากวิหารแห่งนี้คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของผู้ถือครองพรหมจรรย์แต่เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยทำให้วิหารอันสูงส่งของอาเธนาต้องมีมลทินแปดเปื้อนแม้ว่าเมดูซ่าจะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยโพไซดอนต่างหากที่สมควรจะถูกลงโทษแต่ทว่าเขาเป็นถึงมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ผู้ใดจะกล้ากล่าวโทษได้โทสะทั้งหมดของเทพีอาเธนาจึงปลดปล่อยไปสู่เมดูซ่าครับเทพีอาเธนาเนี่ยโกรธแค้นเมดูซ่าอย่างมากนางจึงสาปให้เมดูซ่าสิ้นความสวยงามให้นางกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรังเกียจผิวหนังที่เนียนสวยเนี่ยก็กลับกลายเป็นแข็งกระด้างเส้นผมที่เคยยาวสลวยกลับกลายเป็นอสรพิษร้ายที่พร้อมจะฉกกัดทุกคนที่เข้ามาใกล้และใครก็ตามที่สบตากับเมดูซ่าผู้นั้นก็จะต้องกลายเป็นหินในทันทีครับท
เท่านั้นยังไม่พอนะครับเทพีอาเธนายังสาปพี่สาวทั้ง2คนของเมดูซ่าที่พยายามจะมาช่วยน้องสาวให้มีรูปลักษณ์เหมือนกับเมดูซ่าด้วยทั้ง3พี่น้องเนี่ยกอดคอกันร้องไห้เสียใจลงมาจากวิหารของเทพเจ้าที่พวกนางเฝ้าบูชามาทั้งชีวิตแต่เทพองค์นั้นกลับเป็นผู้สาปพวกนาง3พี่น้องเนี่ยเดินผ่านเข้ามายังหมู่บ้านชาวบ้านที่เห็นใบหน้าอันแสนอัปลักษณ์ของพวกนางก็พากันกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวแสดงท่าทีที่รังเกียจพร้อมทั้งส่งเสียงด่าทอราวกับว่าพวกนางเนี่ยเป็นคนชั่วร้ายเมดูซ่าพยายามส่งสายตาอ้อนวอนให้ชาวบ้านเห็นใจแต่มันกลับยิ่งเลวร้ายกว่าเดิมครับเพราะทุกคนที่หันมาสบตานางต้องกลายเป็นหินทันทีทำให้ทุกคนเนี่ยยิ่งหวาดกลัวเพิ่มขึ้นไปอีกพวกชาวบ้านต่างพากันวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางหลงเหลือเอาไว้เพียงแค่รูปปั้นหินของผู้คนมากมายที่สบตาเมดูซ่าทั้ง3พี่น้องเนี่ยตกใจมากเลยนะครับพวกนางไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคนเหล่านี้นางทั้ง3จึงหลีกเล้นไปซ่อนตัวยังเกาะร้างกลางทะเลสถานที่ที่ไม่มีใครรู้จักเพื่อไม่ให้มีใครเจอพวกนางอีกชาวบ้านบนเกาะที่ยังเหลือรอดชีวิตก็พากันอพยพหนีตายออกจากเกาะแห่งนั้นพร้อมกับเรื่องเล่าขานอันน่าสะพรึงกลัวของอสุรกาย3พี่น้องที่มีเส้นผมเป็นงูพิษเรื่องราวนี้ได้กระจายไปทั่วเลยนะครับจนผู้คนเนี่ยเรียกขานพวกนางว่ากอกอนซึ่งมีความหมายว่าน่าหวาดกลัวบรรดาผู้กล้ามากมายต่างดันด้นเดินทางมายังหุบเขาแห่งกอกอนเพื่อต้องการจะมาปราบอสุรกาย3พี่น้องเพียงเพื่อแลกกับชื่อเสียงและเงินทองแต่ทุกคนที่เดินทางออกมาตามหาหุบเขาแห่งนี้ไม่เคยมีใครได้กลับไปเลยแม้แต่คนเดียวนะครับ3พี่น้องกอกอนค่อยๆเปลี่ยนจากสาวงามกลายเป็นปีศาจทีละน้อยพวกนางอาศัยจับพวกหนูหรือสัตว์ตัวเล็กๆกินเป็นอาหารประทังชีวิตซึ่งขณะนั้นเองแหละครับพระราชาอาไคซิอัสแห่งเมืองอาร์กอสได้รับคำพยากรณ์ว่าเขาจะถูกหลานของตัวเองฆ่าตายจึงสั่งขังเจ้าหญิงดาเนียลูกสาวของตัวเองเอาไว้เพื่อไม่ให้นางเนี่ยมีสามีแล้วก็มีลูกกับใครได้แต่ก็ไม่วายครับผมเทพเจ้าซุสได้มองเห็นนางและแอบเข้ามาหาเจ้าหญิงและก็ทำให้เจ้าหญิงเนี่ยตั้งท้องและคลอดลูกของตนเด็กผู้นั้นก็คือเพอร์ซิอุสนั่นเองครับผมเมื่อพระราชาอาไคซิอัสทราบว่าเจ้าหญิงดาเนียคลอดลูกแล้วจึงสั่งให้ทหารนำตัวเจ้าหญิงและเพอร์ซิอุสใส่เอาไว้ในหีบแล้วล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนาก่อนจะนำไปทิ้งในทะเลแต่ด้วยความที่เด็กในหีบนั้นไม่ใช่เด็กธรรมดาทั่วไปหีบดังกล่าวจึงไม่ได้จมอยู่ใต้ก้นมหาสมุทรแต่มันกลับลอยตามกระแสน้ำไปขึ้นฝั่งที่ชายหาดบนเกาะซิลิฟอสและมีชาวประมงชื่อว่าดิกติสมาช่วย2แม่ลูกเอาไว้ดิกติสเนี่ยได้เลี้ยงดู2แม่ลูกเหมือนกับลูกของตนเองจนเพอร์ซิอุสเนี่ยโตเป็นหนุ่มกระทั่งวันหนึ่งครับโพลีเด็กติสกษัตริย์ชั่วร้ายผู้ปกครองเกาะเซลิฟอสที่2แม่ลูกอาศัยอยู่พระราชาโพลีเด็กติสเนี่ยอยากจะได้แม่ของเพอร์ซิอุสมาเป็นเมียเพิ่มอีกคนแต่เพอร์ซิอุสเนี่ยคอยขัดขวางเอาไว้อยู่นะครับพระราชาจึงต้องการจะกำจัดเพอร์ซิอุสโดยการออกอุบายว่าตนเองจะจัดงานเลี้ยงยิ่งใหญ่บนเกาะและให้ชายทุกคนบนเกาะนำม้ามาถวายให้ตนแต่เพอร์ซิอุสเนี่ยไม่มีม้าครับเพอร์ซิอุสจึงบอกว่าจะให้สิ่งอื่นกับพระราชาแทนขอแค่พระราชาเนี่ยบอกมาว่าอยากจะได้อะไรพระราชาจึงบอกว่าต้องการหัวของเมดูซ่าให้เพอร์ซิอุสเนี่ยออกไปตามล่าหัวเมดูซ่ามาเป็นของขวัญให้กับตนถ้าไม่มีหัวของเมดูซ่าเพอร์ซิอุสห้ามกลับมาเหยียบแผ่นดินบนเกาะแห่งนี้อีกเป็นอันขาดเพอร์ซิอุสได้ให้คำมั่นกับกษัตริย์ว่าตนจะนำศีรษะของเมดูซ่ามามอบให้เป็นบรรณาการซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันคือแผนลอบฆ่าดีๆนี่เองครับผมเพราะทุกคนที่เดินทางตามหา3พี่น้องกอกอนไม่เคยมีใครได้กลับมาเลยแม้แต่คนเดียวเมื่อเพอร์ซิอุสเริ่มเดินทางเนี่ยเทพีอาเธนาซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่สาวของเพอร์ซิอุสได้เข้ามาช่วยเหลือเพอร์ซิอุสพร้อมกับมอบของวิเศษเพื่อใช้ในการสังหารเมดูซ่าด้วยนั่นก็คือรองเท้าติดปีกจากเฮอร์มิสเทพแห่งข่าวสารหมวกล่องหนจากเฮดิสเจ้าแห่งยมโลกดาบใบโค้งจากเฮเฟทัสเทพแห่งการประดิษฐ์และโล่ของเทพีอาเธนาพ
พร้อมทั้งแนะนำให้เพอร์ซิอุสไปหา3แม่เฒ่ากรีอีแม่มด3พี่น้องที่ถูกสาปให้มีผมสีเทาและมีดวงตาแค่1ดวงให้ผลัดกันใช้ทั้ง3คนมีเพียงแม่เฒ่ากรีอีเท่านั้นที่รู้จักที่ซ่อนของเมดูซ่าเพราะพวกนางก็คือหนึ่งในลูกสาวของฟอร์ซิสและ3พี่น้องกอกอนก็คือพี่สาวของพวกนางนั่นเองครับและพวกนางยังรู้จักที่ซ่อนของถุงย่ามวิเศษที่สามารถใส่หัวของเมดูซ่าได้ด้วยเพอร์ซิอุสได้เดินทางไปหาแม่เฒ่ากรีอีและขอให้พวกนางบอกเส้นทางให้แต่พวกนางเนี่ยไม่ยอมบอกครับเพอร์ซิอุสจึงสวมหมวกล่องหนแล้วแอบย่องเข้าไปขโมยดวงตาของพวกนางในขณะที่กำลังยื่นส่งให้กันพวกแม่เฒ่ากรีอีเนี่ยพยายามอ้อนวอนขอดวงตาคืนแต่เพอร์ซิอุสบังคับให้พวกนางบอกที่อยู่ของเมดูซ่าและเส้นทางที่จะไปเอาถุงย่ามวิเศษให้แต่พวกนางเนี่ยก็ยังคงไม่ยอมบอกอยู่ดีนะครับเพอร์ซิอุสจึงรอจนพวกนางหิวโหยเพราะขาดดวงตาสำหรับมองอาหารจนสุดท้ายเมื่อพวกแม่เฒ่ากรีอีทนความหิวไม่ไหวก็ยอมบอกทางให้กับเพอร์ซิอุสเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเพอร์ซิอุสก็สวมรองเท้าติดปีกแล้วก็เหาะไปยังเกาะร้างกลางทะเลซึ่งอยู่ห่างไกลจากผู้คนตามเส้นทางที่3แม่เฒ่ากรีอีบอกเมื่อมาถึงเกาะเนี่ยเพอร์ซิอุสได้พบกับรูปปั้นหินจำนวนมากตลอดเส้นทางที่เขาบินผ่านรูปปั้นพวกนั้นมีสีหน้าที่หวาดผวาเพราะมันคือช่วงวินาทีสุดท้ายของชีวิตพวกเขาก่อนที่จะกลายเป็นหินเพอร์ซิอุสเดินทางมาจนถึงปากถ้ำใจกลางเกาะร้างแห่งนั้นเขาสวมหมวกล่องหนเพื่อไม่ให้กอกอนเห็นตัวแล้วเดินหันหลังเข้าไปในถ้ำโดยมองเงาสะท้อนจากโล่แทนการใช้ดวงตามองตรงๆเพื่อไม่ให้โดนคำสาปของเมดูซ่ามืออีกข้างเนี่ยก็ถือดาบพร้อมที่จะสังหารพี่น้องกอกอนเมื่อเดินลึกเข้าไปถึงใจกลางของถ้ำเพอร์ซิอุสก็ได้เห็นกอกอนทั้ง3กำลังนอนหลับอยู่ทันใดนั้นเองแหละครับเทพีอาเทนาก็ปรากฏกายขึ้นพร้อมกับชี้ให้เพอร์ซิอุสรู้ว่ากอกอนตนใดคือเมดูซ่าที่เขาจะสามารถสังหารได้เนื่องจากมีแค่เมดูซ่าผู้เดียวเท่านั้นที่ไม่ได้เป็นอมตะเพอร์ซิอุสง้างดาบเหนือศีรษะของเมดูซ่าแล้วฟันมันลงไปสุดแรงความคมของดาบเนี่ยทำให้เมดูซ่ายังไม่ทันได้กรีดร้องเลยแม้แต่น้อยชีวิตของนางก็ดับสูญไปแต่ทันใดนั้นเองแหละครับก็ปรากฏร่างของเพกาซัสม้ามีปีกสีขาวบริสุทธิ์และไคลเซอร์ชายถือดาบทองคำพุ่งทะยานออกมาจากคอของเมดูซ่าซึ่งทั้งสองนั้นก็คือลูกแฝดของนางที่เกิดจากเทพโพไซดอนนั่นเองครับแต่ด้วยเหตุที่เมดูซ่าต้องคำสาปของอาเทนาอยู่นางจึงไม่สามารถที่จะคลอดลูกทั้งสองได้เพอร์ซิอุสรีบเก็บศีรษะของเมดูซ่าใส่ลงไปในถุงย่ามวิเศษทันทีโดยไม่หันไปมองเพราะแม้ว่าเมดูซ่าจะสิ้นชีพแล้วแต่ดวงตาที่เบิกโพรงของเมดูซ่ายังเต็มเปี่ยมไปด้วยฤทธิ์ของคำสาปผู้ที่จ้องมองในตาของนางจะต้องกลายเป็นหินเช่นกันไม่ต่างจากตอนที่นางมีชีวิตเลยเมื่อพี่สาวทั้ง2คนของเมดูซ่าตื่นขึ้นก็พบว่าเพอร์ซิอุสได้สังหารน้องสาวของตนไปแล้วพวกนางเนี่ยโกรธแค้นอย่างมากรีบออกไล่ล่าเพอร์ซิอุสทันทีแต่เพอร์ซิอุสเนี่ยได้ใช้หมวกล่องหนทำให้พวกนางไม่เห็นตัวก่อนจะหอดหนีออกไปจากเกาะปล่อยให้พี่สาวทั้ง2ของเมดูซ่าอยู่กับความโศกเศร้ากอดร่างที่ไร้หัวของเมดูซ่ากรีดร้องค่ำครวญปานจะขาดใจตายตามไปด้วยงูบนหัวของพวกนางเนี่ยต่างก็ส่งเสียงโหยหวนราวกับเป็นบทเพลงเพื่อไว้อาลัยให้แก่เมดูซ่าซึ่งในขณะที่เพอร์ซิอุสเหาะไปบนท้องฟ้าเหนือทะเลทรายอันกว้างใหญ่ของดินแดนลิเบียโลหิตจากศีรษะของเมดูซ่าได้ซึมผ่านออกมาจากถุงย่ามหยดลงไปสู่พื้นทรายเบื้องล่างบังเกิดเป็นอสรพิษมากมายขึ้นมาในทะเลทรายนับแต่นั้นเป็นต้นมาเพอร์ซิอุสนำศีรษะของเมดูซ่ากลับไปมอบให้กับราชาโพลีเด็กทิสแม้ว่าราชาจะเห็นเพอร์ซิอุสถือถุงย่ามที่เปื้อนเลือดแต่เขาก็ยังคงไม่เชื่อว่าในนั้นจะเป็นหัวของเมดูซ่าจริงๆเพอร์ซิอุสจึงหยิบหัวของเมดูซ่าออกมาให้ดูและทันทีที่พระราชามองเข้าไปในตาของเมดูซ่าเขาก็กลายเป็นหินครับต่อมานะครับเพอร์ซิอุสเนี่ยได้มอบศีรษะของเมดูซ่าให้กับเทพีอาเทนาเทพีอาเทนาจึงนำศีรษะของเมดูซ่าไปประดับไว้บนโล่อีจิสของนางนับเป็นการจบตำนานอันน่าเศร้าของเมดูซ่านับแต่นั้นมาครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวตำนานของเมดูซ่าอสูรกายผู้น่าสงสารที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย